ห้าสี่สามสองบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งเมนูนะฮะที่จะเป็นเมนูโปรดอีกแล้วนะฮะจะเป็นเมนูโปรดอีกแล้วอีกหนึ่งเมนูนะครับเพราะว่าปิดเสียงให้หน่อยครับสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับในคลิปนี้มาเหมือนเดิมเลยฮะต้องบอกว่า easy สุดๆนะถ้าไม่ easy ไม่ทำนะครับรายการช่องนี้นะครับหลายคนบอกว่าสุกัญญาทำคลิปทำไมไม่ค่อยกระเตื้องเลยไม่ค่อยมีคนดูเลยคือคอนเทนต์ที่มันเป็นคอนเทนต์แบบแม่บ้านแบบนี้หรือว่าคอนเทนต์ที่อยู่ในครัวแบบนี้นะครับบางคนชอบแบบตลกบางคนชอบแบบไม่ต้องเยอะแยะมากมายไม่ต้องเห็นหน้าด้วยซ้ำแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นรายการของเราก็อยากให้คนเห็นหน้าเราบ้างนะครับเพื่อที่จะ ต่อสัมพันธ์ทำไมติดกันนิดนึงอุ๊ย วันนี้คราวที่แล้วนี้จะเห็นว่าจะมีเขาเรียกเครื่องเคียงเนี่ยจะเป็นเห็ดเข็มทองนะฮะเห็ดเข็มทองนี่แล้วก็เหมือนเดิมฮะอย่างที่บอกไว้คราวที่แล้วคือแบ่งครึ่งไว้ไม่ใช้หมดฮะกำหนึ่งเนี่ยประมาณราคาเท่าไหร่นะประมาณเกือบ20 บาทใช่ไหมคืนนี้ยังก็ไม่รู้ตอนนี้ทุกอย่างแพงไปหมดเลยนะฮะแต่เอาเป็นว่าซื้อมาทีนึงก็ไม่ต้องใช้หมดครับครึ่งหนึ่งเราก็ทำอย่างหนึ่งครึ่งหนึ่งเราก็ทำอย่างหนึ่งวันนี้เห็ดที่เหลือเราก็จะนำมาทำกับนี่เลยฮะเห็นเต็มเลยไหมซอสที่เราเป็นตัวตั้งต้นวันนี้จะลองดูซิว่าเห็ดเข็มทองเนี่ยปกติแล้วเอามาทำแบบญี่ปุ่นนะฮะใส่ซอสชิโคแมนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มะนาวโรยหน่อยนะฮะมีเนยนิดหอมแบบญี่ปุ่นนะครับทีนี้เดี๋ยวจะลองทำโดยใช้น้ำจิ้มแจ่วดูซิว่ารสชาติมันจะออกแบบไหนแล้วแน่นอนคนชิมต้องเป็นเจ้าหนุ่มน้อยของเราเพราะเขาชอบอาหารประเภทญี่ปุ่นมากให้เขาลองเทสดูแต่ว่าตอนนี้ต้องไปลุยกันก่อนแล้วไปลุยลองเทสดูหน่อยครับครับจะกินเลยนะครับกลิ่นเป็นยังไงนูลองกินกับกระถินดูนะลูกเหมือนเส้นที่มีแบบแค่ตรงหัวมีก้อนกลมๆนิดนึงแล้วรสชาติก็อร่อยนะไม่รู้จะแบ่งเป็นรสชาติยังไงเพราะเปรี้ยวไหมรวมหมดเลยอร่อย อ
จะบอกว่าอร่อยมากฉันชอบ เพราะว่ามันหอม รู้แล้วว่าทำไมลูกชอบมันอร่อยจริงแล้วกินเครื่องเคียงอันนี้คิดขึ้นมาใหม่ คิดขึ้นเองด้วยสมองอันแบบบ้าๆบอๆของเรา แต่ว่าประสบความสำเร็จเพราะว่ามันอร่อยจริงฮะใครจะคิดว่าจริงๆแล้วน้ำจิ้มแจ่วนี่มีไว้จิ้มแต่ว่าพอเอามาปรุงอาหารแล้วเฮ้ยทำได้หลายอย่างมากจริงๆเลยนะวันนี้ท้าให้ลองคือท้าจริงๆเลยเพราะถ้าอยากจะลองดูก็ต้องไปดูลิงก์สั่งซื้อสินค้าที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาเรื่องของเขาเรียกอะไรนะคุณงามความดีของเห็ดเอามาฝากข้างล่างด้วยนะครับแวะเวียนไปอ่านกันด้วยนะครับไหนๆเข้ามาแล้วเติมความรู้แม้จะเคยรู้มาแล้วแต่รู้หลายๆแต่รู้หลายๆครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนึก บ้าบอไหม เอาฮาก็ว่านิดๆหน่อยนะแต่เอาเยอะเดี๋ยวคนก็จะมาว่าอีกว่าติ๊งต้องเกินเหตุซีเรียสเกินไปคนก็ไม่ชอบอีกนะฮะยังไงก็แล้วแต่ใครเข้ามาแล้วเนี่ยขอให้กดไลค์หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ไม่อยากคอมเมนต์ตึงเดียวกดไลค์ไม่ได้ลงทุนครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาแล้วก็อยากจะบอกว่าเรามีเขาเรียกมีจิตภาวนาเป็นจิตภาวนามากๆเลยอยากให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงจงทานอาหารที่เหมาะกับกรุ๊ปเลือดของคุณนะแล้วก็จงทานอาหารที่มีคุณค่าจากอาหารที่เป็นอาหารเขาเรียกอาหารดั้งเดิมไม่ใช่อาหารแปรรูปนะฮะเดี๋ยวคราวต่อไปจะลองทำอาหารที่เอามาแปรรูปด้วยตัวเราเองโดยไม่มีการผ่านสารเคมีเดี๋ยวจะลองดูส่วนวันนี้ลองทานดูนะลองทำดูนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ5 4 3 2ชิมไปชิมมานี่หมดฮะไม่ต้องอัดกันพอดี